พูดทุกวันเลยเพราะบอกว่าเก่งมากใช่เราพูดกับตัวเองเลยว่าเก่งมากวันนี้เก่งมากแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะเราแค่รู้สึกว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันมันยากมากอยู่แล้วมันเหนื่อยมากแบบต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้อีก1 วันวันนี้เก่งจังเลยแต่ว่าไม่ว่ามันจะแบบสิ่งที่มันเกิดมันจะดีหรือไม่ดีตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้อาจจะไม่ตรงกับมาตรฐานในอุดมคติเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทำได้ดีที่สุดในวินาทีตรงนั้นแล้วเก่งที่สุดแล้วในตอนนั้นของผมจะเป็นใช้คำว่าขอบคุณแบบขอบคุณตัวเองที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเรามีอะไรให้ทำแล้วตื่นมาเรารู้สึกว่าเรายังมีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะต้องออกไปทำงานอะไรวันนี้ครับอยากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราในวันต่อวันเริ่มวันก่อนออกมาผมว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่เราแบบได้สู้ได้อดทนมาแล้ววันนี้เราได้ทำสิ่งที่เราได้ทำงานที่เรารักอยู่เหมือนเดิมสวัสดีครับตัวคณิตสอนครับเป็นต่อจิรพัฒน์ครับต่อเนี้ยเข้ามาในวงการบันเทิงเรียกว่าผ่านการเป็นไอดอลใช่ร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนการแสดงเรียกว่าใหม่มากๆใช่แล้วก็เราก็ร้องเต้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ทำงานกับหลากหลายคนก็รู้ว่าอ๋อโอเคการทำงานมันเป็นอย่างนี้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวต้องเจอแบบนี้มันเหมือนกับเราค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มองเห็นภาพกว้างขึ้นเรื่อยๆแหละกับการที่โอเคเราเหมือนจะโตแล้วนะเราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว 3-4 ปีแบบ 2-3 ปีในวงการแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเจองานในงานที่เป็นงานแสดงอีกโตขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยอะไรใหม่ๆที่แบบว่าทั้งวิธีการทำงานของแล้วก็แบบกระบวนการทำงานด้วยที่มันไม่เหมือนกันเรียกว่าทำให้เรามองเห็นภาพในการใช้ชีวิตที่มันต่างกันไปด้วยมันแบบมันส่งผลโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยแหละฮะเรียกว่ามันค่อยๆหลอมเราแล้วกันจากการที่เหมือนที่เขาบอกว่าสังคมมันหล่อหลอมมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเหมือนตอนที่เราอยู่ในการเป็นไอดอลร้องเต้นแล้วเราก็มีเพื่อนที่แบบว่าเป็นวงการร้องเต้นโอเคเราก็จะเป็น energy อีกแบบหนึ่งแล้วพอเรามาเจอในสังคมของการทำงานที่เป็นซีรีส์อะไรเงี้ยครับทั้งแบบพี่เบื้องหลังรวมถึงพาร์ทเนอร์ต่างๆที่แบบว่าเราทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นอีก energy หนึ่งก็ผมว่าอาชีพนักแสดงมันทำให้ได้เรียนรู้ชีวิตคนอื่นเยอะครับก็เราบางทีอาจจะได้ไปรับบทคนที่มันแบบค่อนข้างไกลตัวจากของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงวัยบทบาทคาแรคเตอร์อย่างเงี้ยครับผมว่าประสบการณ์ชีวิตทุกอย่างมันหล่อหลอมเยอะมากๆตั้งแต่การทำงานสมัยก่อนเนาะทั้งเจอเจ้านายเจอบทเจอพี่ๆเจอประสบการณ์การทำงานหลายๆอย่างนะครับมันหล่อหลอมเราให้เราเป็นเราในทุกวันนี้มากๆครับก็เอาจริงๆผมคิดว่าถ้าไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานมาเยอะๆหลายๆเรื่องหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะเอาบทอลันในใครในกระจกไม่อยู่ก็ได้เพราะอะไร1บทมันยากเนาะยากผมแค่รู้สึกว่าตอนนั้นมันแบบมันเด็กมากแล้วก็แค่รู้สึกแบบถ้าย้อนกลับไปก็ยังจะเลือกทำแบบเดิมเหมือนเดิมนะครับคือผมว่าการทำงานตรงนี้เนาะมันทำให้ผมได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมากอาจจะเอาตัวเองไปอยู่ในหลายๆเวอร์ชันด้วยนะครับหลายประสบการณ์ซึ่งมันไม่ใช่แค่การทำงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวแล้วทำให้เราเป็นเราอะประสบการณ์ในวงการบันเทิงมันทำให้เราได้ไป explore กับการใช้ชีวิตจริงๆการที่จะไปเจอผู้คนการที่มองอาชีพต่างๆการใช้ชีวิตอะไรพวกนี้ครับพอเป็นนักแสดงมันได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ชีวิตคนอื่นเยอะครับคือรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะมากๆเหมือนกันในแบบว่าในช่วงเวลาหนึ่งมันแบบน่าจะมีแบบจุดเปลี่ยนแหละครับใช่ถ้ามองย้อนกลับไปแบบ day one ตั้งแต่ตอนแบบว่าช่วงแข่งรายการ Survival ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าตอนนั้นเด็กมากเลยอะไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงเหมือนไม่รู้อะไรเลยในวงการแล้วก็บอกว่าโอเคเราก็แค่มุ่งไปในสิ่งที่เราต้องทำในตอนนั้นเราต้องซ้อมโอเคร้องเพลงเราต้องซ้อมเต้นแค่นั้นเลยแล้วก็ไม่รู้เลยว่าโอเคแล้วเราต้องทำตัวยังไงในวงการทุกอย่างมันเหมือนแบบมีคนคอยพยุงเราอยู่แต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราเริ่มเข้าสู่สังคมการทำงานจริงๆอย่างเงี้ยมันก็แบบเปลี่ยนไปโอเคว่า
การทำงานทั้งหมดมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเหมือนเราอยู่แค่นี้แล้วต้องมีคนมาคอยจูงเราไปแล้วเราไม่ใช่แบบเด็กฝึกที่อยู่ในรายการที่แบบว่าโอเคทำแค่นี้แบบมองเห็นภาพแค่นี้เราอาจจะต้องแบบมองกว้างขึ้นรู้จักคนมากขึ้นมีคอนเนคชั่นมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ แบบภาพมันใหญ่ขึ้นเนาะใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าส่งผลต่อแบบว่าวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตด้วยชีวิตต่อมันค่อนข้างขึ้นลงโรลเลอร์โคสเตอร์ใช่เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนว่าชีวิตเรามันมาเร็วมากในวงการบันเทิงเพราะว่าเราแข่งรายการ Survival ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันฟู่ขึ้นไปเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเราไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้คือเรียกว่ามีชื่อเสียงคืออะไรเรายังใช้ชีวิตปกติอยู่เลยจนมาวันที่มันเริ่มลงมาข้างล่างแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อในตอนนั้นคือเรียกว่ามีชื่อเสียงเราเพิ่งรู้ตัวด้วยซ้ำรู้ตัวช้าด้วยซ้ำใช่แล้วก็พอมันเรามักจะรู้ถึงสิ่งอะไรบางอย่างในตอนที่เราสูญเสียมันไปใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าทำให้เราย้อนคิดแหละถึงจะเป็นช่วงที่เราย้อนคิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกไหมแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อใช่แล้วพอบางครั้งมันก็จะมีโอกาสเข้ามาใหม่ๆแล้วเราก็จะบอกอุ๊ยรู้สึกว่าเราขึ้นมาใหม่แล้วเราก็โอเคสิ่งนี้มันอาจจะถูกแล้วเราก็ทำต่อไปแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันอยู่ยงคงกระพันอยู่แล้วมันก็แบบมีการล่วงหล่นลงมาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ายังคลุมเราอยู่ในตอนนี้แล้วก็ยังมีคนที่แบบคอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนเราด้วยทั้งคนเบื้องหลังที่ทุกคนที่แบบร่วมงานด้วยรวมถึงแฟนคลับทุกคนที่ยังทำให้เรายังยืนหยัดอยู่ในทุกวันนี้จริงกำลังใจสำคัญมากเลยเนาะไม่ว่าจะจากคนรอบตัวพาร์ทเนอร์การทำงานแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวแฟนคลับด้วยเนาะคือบางทีถ้าเราเหนื่อยเนาะเราอาจจะแบบพอบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากถูกมากๆเลยผมคิดตลอดเวลาครับเพราะว่าคือเมื่อกี้ต่อพูดเรื่องหนึ่งมาดีมากด้วยความที่จังหวะชีวิตมันเป็นเวฟเนาะบางครั้งมันขึ้นสุดแล้วในความรู้สึกเราอย่างเงี้ยอย่างตอนผมสมัยก่อนอย่างเงี้ยก็เฮ้ยเราแบบที่สุดแล้วแหละนะตอนนั้นน่ะแต่แน่นอนทุกอย่างมันก็ต้องมีจังหวะที่มันมีขึ้นมีลงนะครับกราฟชีวิตของคนทุกคนเนาะก็พอมันมีจังหวะลงมามันก็ทำให้ผมรู้สึกเบเนตเหมือนกันว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชีวิตนะแล้วมันทำให้ได้ realize แหละครับว่าชีวิตคนเราอ่ะมันเป็นสัจธรรมไม่มีใครที่อยู่สูงสุดได้ตลอดเวลาและไม่มีใครลงต่ำได้ขนาดนั้นหรอกครับมันมีแต่ว่าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้แบบไหนดีกว่าก็เลยพยายามปรับแนวคิดของเราให้ได้ครับว่าโอเคเราก็ตั้งใจทำงานของเราให้มันดีที่สุดแล้วถ้ามันดังมันมีชื่อเสียงขึ้นอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นกำไรของเราไม่งั้นพอถ้าสมมติผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำงานโดยที่เรามีความคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วพอมันไม่ได้อย่างที่เราคิดอะซึ่งผมก็เคยเฟลกับตรงนั้นมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าแบบความคาดหวังอะมันจะตามมาด้วยความผิดหวังเสมอก็เลยพยายามทำให้มันแบบเต็มที่ที่สุดดีกว่าไม่ว่าจะเป็นพาร์ทของเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องอื่นก็ตามอย่างเงี้ยครับส่วนว่าจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ไหมหรือมันจะไปได้ขนาดไหนอันเนี้ยผมคิดว่าให้มันเป็นไปดีกว่าเพียงแต่อย่าให้มันผ่านไปแล้วมองย้อนกลับมาว่าเฮ้ยจริงๆตอนนั้นเราเจอปัญหาสิ่งนี้เราน่าจะแก้แบบนี้เนาะเราน่าจะทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้เนาะอะไรเงี้ยผมพยายามที่จะไม่ให้มันมีจังหวะแบบย้อนกลับมาเสียใจเหมือนตอนที่รับบทใครในกระจกนะครับผมจำได้เลยว่าผมถูกขอร้องให้ลดน้ำหนักลงไปค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าตอนเจอต่อครั้งแรกตอนนั้นผมจะค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยแบบเป็นแบบหุ่นพ่อหมีครับเพราะว่าเราเล่นเวทด้วยเนาะแบบมันเหมือนจะเป็นช่วงบั๊กของเราอะครับแล้วพอเจอบทใครในกระจกเนาะแล้วแบบตัวละครเราตีความว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชครับซึ่งคนป่วยในภาพของเราเนี่ยน่าจะต้องแบบตัวผอมๆตัวซุบๆแบบกินอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอย่างน้อยเราต้องเอาน้ำหนักลงมา10กว่ากิโลซึ่งตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องรวมจนถึงถ่ายเสร็จเนี่ยน้ำหนักผมหายไปประมาณ20กิโลในซีรีส์ก็เลยอาจจะเห็นว่าทำไมตัวดูตอบจังทำไมแบบดูเป็นกระดูกดูแบบร่างกายลีนมากไงครับก็คือนี่แหละครับมันเกิดจากความคิดว่าผมอินกับโปรเจกต์นี้มากๆก็เลยเอาตัวเองกระโดดลงมาตั้งแต่ก่อนถ่าย 2-3 เดือนรวมไปถึงถ่ายเสร็จก็รวมประมาณ 6-7 เดือนอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ challenge ผมมากกว่าสนุกมากครับคือผมว่า
อย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าจะทำบทบาทไหนคืออาชีพทนายหรือนักกฎหมายมันมีหลายพาร์ทครับทั้งเป็นคอนซัลท์เป็นทนายขึ้นศาลหรือแก้ปัญหาให้คำปรึกษาเอกสารหรือแนวทางในการประกอบธุรกิจอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าไม่ว่าจะโรลไหนของ career lawyer ครับมันสนุกมากและผมแค่รู้สึกว่าเราเหมือนหมออะไม่มีใครมีความสุขแล้วมาหาเราขนาดนั้นหรอกฮะเอาจริงๆต้องพูดจริงๆนะมันมีแต่คนมีความทุกข์มาหาเราเท่านั้นแหละซึ่งผมรู้สึกว่ามันเหมือนเพื่อนนะครับที่ผมเฉยๆมากนะกับการที่เพื่อนมีความสุขแล้วจะไม่โทรมาหาเราเพื่อชวนกินข้าวแต่ถ้าเพื่อนมีความทุกข์แล้วอยากโทรมาหาเราผม appreciate กับสิ่งนี้มากกว่ามันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่มันตอบนะครับว่าผมชอบอาชีพการเป็นนักกฎหมายไม่ว่าจะเป็นโรไหนครับเป็นที่มหาลัยแห่งหนึ่งครับเขาเชิญไปแต่เป็นสอนเด็กคณะนิเทศนะครับเป็นสอนวิชากฎหมายและจริยธรรมครับก็เป็นกฎหมายทุกเรื่องที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงและอะไรที่มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับวงการบันเทิงอย่างเช่นแบบลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยครับเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมอย่างเงี้ยครับโอ้ความสุขของผมอะฮะผมเกลียดการอยู่ว่างๆใช้อันนี้ดีกว่าสำหรับผมคืออย่างน้อยความสุขคือเราได้ตื่นมาแล้วเรารู้ว่าเรามีอะไรทำไม่ว่าจะช่วงเรียนสอบทำงานหรือถ่ายละครเราต้องตื่นมาด้วยแบบความรู้สึกว่าเราแบบมีวิลลิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องทำไปทำงานที่เรารักกันเถอะใช่อย่างนี้แบบตื่นมาอย่างเมื่อคืนผมนอนน้อยมากนอน3 ชั่วโมงเองเพราะเคลียร์งานกฎหมายดึกครับแต่พอวันนี้ผมตั้งนาฬิกาปลุก6:30นะแบบเหนื่อยก็จริงแต่แบบ I love my job ตื่นไปทำงานที่เรารักกันเถอะอย่างเงี้ยครับผมชอบความรู้สึกนี้มากกว่าที่ตื่นมาแล้วได้ทำในสิ่งที่เรารักในทุกๆวันครับผมเป็นคนฟังข่าวเยอะมากๆวันหนึ่ง24 ชั่วโมงผมฟังไปแล้วรวมกันประมาณ 5-6 ชั่วโมงมั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกเราก็วิเคราะห์ต่อว่าแล้วถ้าเป็นเราจะมองเรื่องกฎหมายเรื่องนี้เป็นยังไงเราจะวิเคราะห์แบบนี้เป็นยังไงเราจะสู้แทนเขาได้ยังไงถ้าสมมติเขามาจ้างเราเป็นทนายความอย่างเงี้ยครับเนี่ยแต่ผมสนุกมากนะเอาจริงมันอาจจะฟังดูแบบอินเทนส์ดูเครียดแต่ผมแบบเอนจอยมากๆ I love my job แต่ว่าคิดว่าความสุขของต่อมันกลับมาง่ายขึ้นแล้วกันนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะแบบว่าไขว่คว้าหาความฝันที่มันแบบว่าดูยิ่งใหญ่ว่าอุ้ยฉันจะต้องแบบว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่โตฉันจะต้องแบบว่าดังมีชื่อเสียงโด่งดังแต่พี่ก็มีความฝันอันนั้นมีความฝันไม่ผิดเลยมีความฝันไม่ผิดเลยแต่ว่าพอเราโตขึ้นได้ทำงานมากขึ้นมันเหมือนถ้าพูดถึงความสุขมันกลับมาเรียบง่ายขึ้นแหละแต่ว่าที่มันแบบว่าเราแค่ได้ทำอะไรในที่เราอยากทำในแต่ละวันอาจจะแบบทำงานโอเคถ้าทำงานอยากทำงานได้ทำงานมีความสุขถ้าแบบว่าวันนี้ได้พักแล้วเราดูแล้วว่าโอเคเรามีเวลาไปนั่งอ่านหนังสือไปนั่งกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขแล้วใช่เพราะเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตอะไรสักอย่างที่เราอยากทำในวันนั้นๆแล้วเราได้ทำมันตามแผนตามอะไรสิ่งที่เราคิดไว้อะที่แบบบรรลุในสิ่งที่เราคิดไว้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากเพราะชีวิตเราเป็นอะไรแค่นี้จริงๆแบบว่าความสุขเรามันเรียบง่ายแค่นี้เองอะแบบหาความสุขกับสิ่งเล็กๆเอาจริงๆมันสำคัญมากเนาะคือบางทีเราแบบต้องการคิดว่าเราต้องฝันใหญ่เราถึงจะมีความสุขนะจริงๆแล้วแบบที่อย่างพี่อ่ะผมมีหมาชื่อคิโบะใช่ไหมคือบางทีแค่ได้กลับบ้านเนาะแล้วตื่นมาได้แบบเห็นเขายิ้มแล้วก็ดิกหางให้เราแบบเราได้กอดได้อุ้มพาไปเดินเล่นแค่นี้มันก็เป็นความสุขแล้วแหละเอาจริงกว่าจะเจอตัวเองในเวอร์ชันนี้ใช้เวลาใช่เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองในเวอร์ชันนี้เป็นยังไงเนื่องจากเพราะว่าบางครั้งเราสะท้อนตัวเองออกมาได้ไม่หมดแค่บางครั้งเราแค่มองย้อนกลับไปถึงตัวเองในอดีตกว่าจะมาถึงตัวเองในตอนนี้ใช้อะไรบ้างคือทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาคือไม่รู้จะลิสต์ออกมาเป็นข้อได้ยังไงคือเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นบ้างเจอใครบ้างทำงานอะไรบ้างมันหลอมเรากลายมาเป็นตัวเราในวันนี้จริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แค่ในวงการบันเทิงด้วยซ้ำอาจจะแบบย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเรียนช่วงที่แบบเราทำกิจกรรมมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยฮะกว่าที่เราจะแบบกล้ามานั่งพูดต่อหน้ากล้องอยู่ตอนนี้เราแบบว่าอาจจะย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเรียนมัธยมที่แบบว่าเราทำงานเป็นพิธีกรอยู่ที่โรงเรียนเป็นประชาสัมพันธ์นำร้องเพลงหน้าเสาธงหรืออะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันแบบ
มันหลอมจนกลายมาเป็นตัวเราในวันนี้เรียนรู้กับการที่จะอยู่กับความรู้สึกตัวเองเยอะมากๆคือผมว่าคนทำงานในวงการบันเทิงมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเสมอคือความคาดหวังแล้วถ้ายิ่งคาดหวังเยอะมันก็จะผิดหวังอีกผมแค่รู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแค่นั้นเองเลยครับเป็นความผิดหวังแหละที่อย่างที่พี่ตัวบอกว่าชีวิตคนเราแบบมันมีคนคาดหวังอยู่แล้วยิ่งแบบทำงานในวงการบันเทิงอยากจะเป็นนู่นอยากจะทำนู่นทำนี่งานในวงการบันเทิงมันเยอะมากหลากหลายแขนงสาขาแล้วไม่ได้เป็นแค่นักแสดงแล้วจัดแสดงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแบบว่าเราว่าโอเคเรามีความคาดหวังแต่ว่าเราถามว่าเราเคยผิดหวังไหมมีแน่นอนแล้วแบบว่าอีความผิดหวังนี่แหละที่มันส่งผลต่อเราด้วยว่าโอเคเราต้องกลับมาคุยกับตัวเองว่ารู้สึกยังไงเราจัดการกับความรู้สึกตรงนี้ได้ไหมเคยเศร้าเหมือนกันถามว่าร้องไห้ไหมก็มีเราไม่ได้แบบว่ายิ้มตลอดเวลาแบบว่าโลกสดใสผมเชื่อว่าคนทุกคนมันมีจังหวะไทม์ไลน์และชีวิตของตัวเองเนาะแต่แค่รู้สึกว่าเราจะไม่มีวันที่เราต้องการเลยถ้าเราไม่ตั้งใจอยู่กับปัจจุบันและทำให้มันดีที่สุดนะครับก็เลยแค่เชื่อว่าก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอผมว่าแค่นี้เลยของผมเรายังมีโกที่เรายังไม่สามารถ achieve ได้เยอะในตอนนี้ครับมันอยู่ใน process ที่ว่าโอเคเรากำลังพยายามจะไปให้ถึงตรงนั้นเนาะอย่างซีรีส์ใครในกระจกตอนนี้ผมกับเป็นต่อก็มีความฝันนะว่าอยากให้มีคนนิยมชมชอบเยอะๆอยากให้เราได้แบบมีโอกาสทำงานในพาร์ทอื่นๆหลังจากนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ไทยหรือผมก็มีความฝันอยากไปทำงานที่ต่างประเทศบ้างเหมือนกันใช่เพราะเราก็ยอมรับตามตรงเนาะเราเห็นเพื่อนพี่น้องเราหลายๆคนที่เขาได้มีโอกาสได้ไปตรงนั้นน่ะเราก็แบบเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากลองสัมผัสดูบ้างสักครั้งหนึ่งหรืออีกอย่างหนึ่งผมแค่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเติมได้ 100% ของผมจริงๆทั้งการทำงานวงการบันเทิงและการเป็นอาจารย์หรือการเป็นนักกฎหมายเองก็ตามสิ่งหนึ่งทั้งหมดที่มันจะหล่อหลอมได้อย่างเดียวเลยคือของผมคือผมต้องดูแลครอบครัวให้ได้อันเนี้ยมันถึงจะ 100% หรือไปถึง 200% ของผมนั่นเลยถามว่าที่เป็นอยู่ดีไหมดีเกินครึ่งใช่เราว่ามันดีอยู่นะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดในตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราผิดพลาดเราเดินทางมาผิดเราทุกคนที่อยู่กับเราในตอนนี้เราก็ยังดีใจที่เรายังได้อยู่กับทุกคนแต่ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จแบบโอเคฉันพอใจในจุดนี้ไหมอาจจะยอมรับตรงๆว่าอาจจะยังใช่ซึ่งถ้าถามตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า 100% อยู่ตรงไหนใช่แล้วเราแค่รู้สึกว่าโอเคในตอนนี้60ของเรามีความสุขมากแล้วเราจะเดินต่อให้มันเป็น61 62 63ได้ยังไงใช่แล้วก็โอเคถ้าถามว่าขึ้นมาตอนนี้ประมาณนึงแล้วจะถึง100หรือยังอาจจะยังไม่แน่ใจแต่ว่าถามว่ายังมีความสุขอยู่ไหมมีแน่นอนเพราะเรามีตั้งแต่60แล้วตอนนี้60เราก็ยังมีความสุขอยู่ศูนย์นะศูนย์ไม่เคยเจอพี่ตัวเลยไม่เจอเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนช่วงต่อเดบิวต์กับวงณตอนนั้นนะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่ผมแบบเริ่มเฟดจากวงการบันเทิงไปช่วงหนึ่งมาแบบพอตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยเนาะรู้จักพี่ตัวครับจริงๆก็คือก่อนหน้านี้ในช่วงที่พี่ตัวแสดงฮอร์โมนมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับตอนนั้นต่อคือเรียกว่าเฟดความฝันตัวเองเกี่ยวกับวงการบันเทิงออกก็คือต่อชอบร้องเพลงเคยอยากที่จะแบบว่าเป็นนักร้องในวงการนี่แหละก่อนหน้านี้แล้วแบบว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะไปออดิชั่นรายการนี้นะแล้วก็เดี๋ยวโอเคจะออกมาไปแข่งขันรายการนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นมันก็เหมือนเราห่างจากความฝันของเราเรื่อยๆยิ่งเดินเราก็ยิ่งห่างเราไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงไปทางไหนต่อหรือว่าไม่มีคอนเนคชันที่จะแบบเข้าในวงการบันเทิงที่บ้านก็ไม่มีใครรู้ว่าวงการบันเทิงเดี๋ยวต้องเข้ายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยโซเชียลมันก็ไม่ได้มีเหมือนทุกวันนี้เนาะใช่ตอนนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเราแบบทำในสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ดีกว่าตั้งใจเรียนแล้วก็ได้ทุนไปจีนอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าช่วงนั้นเราก็ได้ดูซีรีส์พี่ตัวแล้วพอในช่วงที่เราได้มีโอกาสมาแตะในวงการบันเทิงช่วงเนี้ยเราก็เลยเหมือนกับสวนทางกันเนาะเราน่าจะสวนทางกันในช่วงที่แบบว่าพี่ตัวแบบได้ก็กลับไปโฟกัสการเรียนเราก็กลับมาตรงนี้เหมือนกันใช่แบบย้อนกลับไปฟึ๊บเนี่ยเราก็ย้อนกลับมาฟึ๊บอย่างเงี้ยมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนผมกลับมาพอดีต่อก็ได้เดบิวต์เรื่องแรกพอดีใช่เราก็เลยมาเจอกันครั้งแรกแคสซีรีส์เรื่องนี้เลยใช่ที่นี่แหละครับตื่นเต้นมากครับอย่างที่บอกว่าเราดูซีรีส์เขามาก่อนหน้านี้แล้วก็แบบว่าข
เขาเป็นรุ่นพี่มากประสบการณ์ แล้วเราตัวเล็กตัวน้อยไม่เคยผ่านผลงานการแสดงมาก่อนเลยอะไรเงี้ยทำไงอ่ะแล้วเขาแบบเขาดูน่ากลัวนะครับวันแรกที่เจอกันอย่างที่บอกว่าแบบ โอ้ผมตอนนั้นแบบ บึกๆอ่ะ แบบลำๆนิดนึงนะฮะ เออ แล้วใส่เสื้อแบบ all black หมดเลยอย่างนั้นเนี่ย แต่ว่าพอได้มานั่งคุยกันก่อนที่จะเข้าไปในห้องแคสจริงๆ แล้วแบบมานั่งต่อบทกันอะไรเงี้ยเขาก็ nice มากในวันแรกมันทำให้แบบว่าความตึงในหัวของเราที่แบบว่าภาพที่เรามองเขาไว้อะมันแบบมันผ่อนลง แล้วเราก็อ๋อจริง ๆ แบบว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช่แล้วเราก็เริ่มมาโฟกัสในสิ่งที่เราควรที่จะต้องทำละโอเคในอีกไม่กี่วินาทีที่เราจะเข้าไปในห้องโอเคเรามากลับมาโฟกัสอันนี้เขาทำให้แบบทำให้เราสบายใจในการที่จะทำงานมากขึ้นนะ คลายความตื่นเต้นลง คลาย ด้วย ความ เนาะ ตื่นเต้นใช่เขาไม่ใช่แบบภาพในหัวของเราเลยที่แบบว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่แบบว่าจะแบบไม่เอาไม่สนฉันเชิดฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่ที่ไนส์มากแล้วก็โอเคมันควรจะเป็นอย่างนี้มีการให้คำแนะนำว่าเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาต่อบทกันไหมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ด้วยอารมณ์ที่ส่งมาด้วยแหละทำให้เราแบบว่ามองเห็นภาพในสิ่งที่แบบเรากำลังทำอยู่ได้ชัดขึ้นใช่ครับ ผมว่าถ้าเอาของผมอะผมจะชวนต่อคุยเยอะมากๆทั้งเรื่องแบบเรื่องเกี่ยวกับงานเรื่องซีรีส์เรื่องงานอื่นตอนนั้นว่าวงต่อเป็นยังไงเอ๊ะยากไหมเอ๊ะได้ไปเรียนจีนมาสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือผมแค่รู้สึกว่าคือเวลาเราทำงานด้วยกันอะเนาะมันต้องลดความเกรงด้วยกันให้ได้มากที่สุดอะแล้วมันจะได้เป็นธรรมชาติแล้วสมูทที่สุด ไม่งั้นน้องก็จะรู้สึกกดดันด้วยอะไรพวกเนี้ยเพราะในมุมมองต่อก็คือเราจะแบบเรายังไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงเหมือนกับว่าเขาก็เป็นรุ่นพี่ด้วยเรื่องแบบว่าเราจะต้องพูดแบบว่ายังไงเรียบสุภาพไหมครับอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าโชคดีที่พี่ตัวก็จะแบบคอยเปิดให้ก่อนบางครั้งก็จะว่าชวนคุยชวนอะไรแล้วเราถึงจะแบบค่อยๆยับความเป็นตัวเราออกมาแบบว่ามีเริ่มแซวเริ่มอะไรแล้วก็ดูรีแอคเขาว่าแบบว่าเขาเล่นด้วยไหมแต่ว่าแบบพี่ตัวก็จะเล่นด้วยตลอดแล้วก็แบบว่าขำๆหัวเราะแบบว่าโอเคประมาณนี้นะแล้วเราก็ค่อยๆแบบว่าขยับสเต็ปใช่ตอนนี้ก็เลยแบบว่าสนิทกันแล้วชิลใช่ต่อ ผมอยากเล่นเพราะมันจะเชลเลนเราระหว่างทางมากๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นของซีรีส์จนถึงตอนจบสำหรับผมมันเชลเลนนะฮะว่าบทแบบนี้เอาจริงๆหายากกว่าที่เราจะแบบได้มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองกับบทยากๆแบบนี้ครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นระหว่างเวลาที่แบบผมเฟ้นหาบทที่เราแบบอยากเล่นด้วยแล้วก็ธีมแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยด้วยครับของตอนเร็วมากครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าตอนที่ติดต่อมาเราก็รู้แค่ว่าเป็นบทจากตัวนิยายมาก่อนซึ่งเราก็ไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้ใช่แล้วก็ได้แค่แบบแป๊บเดียวแล้วเราก็มาที่นี่เลยใช่ทำให้แบบว่าเรารู้จักตัวละครแค่ในที่เขาให้บทมาตอนที่แบบเตรียมตัวที่จะแคสแค่แบบว่า 2-3 ซีนเองใช่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนจบเป็นยังไงแล้วต่อมาด้วยการแคสเป็นอลันด้วยซ้ำใช่จริงตอนแรกผมมาแคสเป็นอลันก่อนตอนนั้นต่อยังมาไม่ถึงที่นี่ครับที่แคสผมลงมานั่งปุ๊บแล้วเขาบอกเนี่ยโปรดิวเซอร์เดินลงมาบอกอยากให้ลองสลับผมก็คิดในใจจะเป็นไปได้เหรอพี่เพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์มันไม่ได้แบบความรู้สึกเรานะแบบผมไม่สามารถเป็นวินได้เพราะคาแรคเตอร์มันไม่น่าเข้ากับผมแล้วพอขึ้นไปแคสแล้วก็รู้สึกแบบนั้นจริงใช่มันแบบว่าอันนี้แบบมันเข้ากับตัวเรามากกว่าเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราลองเล่นเป็นวินดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบว่าเราก็ยังมาแคสเป็นอลันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้ลองสลับกันดูแล้วพอสลับกันยิ่งแบบย้ำตอกย้ำว่าไม่ได้ฉันเนี่ยต้องอลันเธอเนี่ยต้องเป็นวินผมว่าหม่นหมองด้วยความที่ตัวละครอลันเขามีคำถามอะไรในใจเยอะมากๆครับแล้วสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคำว่าชายแก่ในกระจกซึ่งเขาเห็นคนเดียวโดยที่คนอื่นไม่เห็นเขาคุยกับพ่อก็บอกว่าหลอนไปเองก็ไปกินยาสิเดี๋ยวก็หายแล้วอยู่ดีๆอาการกำเริบขึ้นมาโดนจับไปยัดอยู่ในโรงพยาบาลอีกแต่พอมีตัวละครวินเข้ามาปุ๊บไม่รู้ว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้ยังไงของตัวอลันนะว่ามันเป็นเหมือนความสว่างเนาะความสว่างมันคือแบบทั้งแสงสีขาวทั้งความอบอุ่นนะครับที่เข้ามาปุ๊บแล้วอยู่ดีตัวละครอลันก็รู้สึกแบบนั้นไปเลยซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความสำคัญมากๆว่าต่อไป
การเล่าเรื่องของตัวละครอ่ะมันจะค่อยๆโชว์ทีละนิดทีละนิดทีละนิดคือสำหรับผมอ่ะมันยากเพราะที่ว่าเราอ่ะต้องเล่นแบบเราไม่รู้มาก่อน แต่ความรู้สึกข้างในเราอ่ะตาเราที่เรามองตัวละครวินอ่ะมันจะต้องมีความรู้สึกแบบนั้นซ่อนอยู่ เหมือนกับว่าทำไมมองคนคนนี้แล้วเรารู้สึกแบบอบอุ่นจังในบรรยากาศที่มันแบบโลกที่มันมืดมนนะครับเหมือนเขาจะเป็นแสงสว่างและความอบอุ่นเดียวอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าพอมันชาเลนจ์มากๆตรงที่เราต้องเชื่อในสิ่งที่เรารู้สึกอยู่คนเดียวมากๆและมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวละครอื่นในเรื่องอ่ะเขาเชื่อแบบเราเลยคือเขาไม่ได้เห็นชายแก่ในกระจกเหมือนเราอะครับมันเป็นการอเกนกับความรู้สึกตัวเองเหมือนกันซึ่งสำหรับผมแบบมันยากมากกว่านั้นตรงที่ว่ามันเหมือนกับเราไปรีเสิร์ชนะครับว่าเราเห็นคนผมขอใช้คำว่าคนบ้าเลยแล้วกันเนาะคนบ้าไม่มีคนไหนคิดว่าตัวเองบ้าแค่คำนี้ผมว่าก็ชาเลนจ์แล้วผมคิดว่าถ้าเอาความรู้สึกน่าจะ70-80%เพราะจริงๆผมว่าอะไรเป็นคนแคร์ริ่งครับทั้งเรื่องแบบแคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยแล้วก็มีความเป็นห่วงวินด้วยแล้วมันจะมีบางซีนต่อไปในอนาคตที่แบบเขาอาจจะไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนมั้งอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยเหมือนกันวินก็จริงค่อนข้างมีความคอนทราสต์กับอลันอยู่พอสมควรถ้าพี่ตัวบอกว่าอลันหม่นตัววินจะสดใสมีความรู้สึกแบบว่าโอเคเราก็สนุกสนานเฮฮากับซิจูเอชันตรงนี้เพื่อดึงมูดด้วยแหละทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยใช่เพราะว่าเราก็มีเหตุผลที่อยากทำให้เขามีความสุขใช่ใช่แล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีความลึกลับมีมิติอยู่ในตัวละครตัวนี้เหมือนกันใช่เหมือนที่พี่ตัวบอกว่าจริงๆแล้วตัวละครอลันมันก็จะมีความที่แบบว่าเอ้ยมีความรักแบบอะไรอยู่ในแววตาที่แบบว่าแบบว่าคนนี้มันจะแบบเป็นแสงสว่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งตัวละครวินก็มีสิ่งนี้อยู่ข้างในเหมือนกันที่แบบว่าเป็นความที่อาจจะไม่ได้สว่างเท่ากับสิ่งที่ออกมาให้ทุกคนเห็นเขาอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในใจก็เป็นได้แล้วก็จะบอกว่ามันก็มีความมีมิติของตัวละครอยู่คือถ้าผมมองเข้าไปคือแบบความหยอกล้อความน่ารักความแบบขี้เล่นของเป็นต่อเอามาใส่ในตัวละครวินเยอะมากใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีเหตุผลที่อยากให้เขามีความสุขแล้วก็ตัวเรามีความสุขไปพร้อมกับเขาใช่เพราะฉะนั้นตัวเราในตอนนั้นมันก็มีความสุขอยู่แล้วซึ่งแบบเราชีวิตปกติเราก็มีความสุขกับเรื่องอะไรง่ายๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแบบว่าไม่ยากมากนักในการที่จะดึงความสุขของตัวเองมาใช้ในซีนในแต่ละซีนในแต่ละฉากออกมาใช่มีซีนหนึ่งครับที่จำได้เลยว่ามันเป็นตอนถ่ายอ่ะมันเป็นซีนค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วผู้กำกับพี่เอ๋เลือกรับมุมกล้องหลายมุมมากแล้วซีนนั้นน่ะจริงๆเป็นซีนท้ายๆของคิวนั้นนั่นแหละก็เลยมีเวลาเต็มที่เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่เลยอย่างเงี้ยครับยากสำหรับผมที่สุดคือมันรับกล้องเยอะมากแล้วผมต้องโฮอารมณ์ตลอดเวลาที่ย้ายกล้องผมไม่เคยคัดตัวเองเลยเหนื่อยมากผมโฮแบบนั้นทั้งหลอนทั้งกลัวทั้งร้องไห้ถ้าผมจะไม่ผิดผมโฮอารมณ์อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ่ายเสร็จคัดเสร็จกล้องคัดสุดท้ายครับตอนนั้นเด็ดแล้วเล่นกันเราไหลเลยแล้วก็ต้องออกไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเหมือนซีนสุดท้ายจะเป็นซีนเบาๆแล้วมั้งเหนื่อยมากอันนั้นเหนื่อยมากเครียดมากแบบตอนถ่ายเพราะว่าตัวละครเครียดเนาะซีนยากใช่ไหมฮะก็คือจะเป็นซีนกับพี่ตัวนี่แหละจริงมันแสงที่เป็นแสงสว่างไม่ยากมากแต่ว่าอาจจะเป็นซีนที่แสงสว่างมันกระพริบโอ้ยคำพูดดีนะเนี่ยคำนี้ดีใช่แล้วว่าแบบว่าบางครั้งแบบว่าแสงสว่างมันไม่สามารถแบบว่าให้มันเสถียรได้ตลอดเวลาบางครั้งที่แบบว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่มันอาจจะแบบแสงมันกระพือวันนั้นแบบมีความยากอยู่เหมือนกันมันก็มีซีนอารมณ์ที่ตัววินกับอลันที่จะต้องเจอด้วยในนั้นซึ่งอย่างที่พี่โตบอกว่ามันต้องเก็บหลายมุมด้วยแล้วเป็นครั้งแรกของเราในการที่แบบว่าเป็นการถ่ายทำจริงในซีนอารมณ์อย่างเงี้ยครับมันก็ใหม่มากก็ถือว่ายากมากๆเหมือนกันได้เห็นแน่นอนเพราะว่าเราก็มีความรักให้ตั้งแต่แรกจริงๆตั้งแต่วันแรกก็ตั้งแต่เจอกันก็รู้สึกแล้วมั้งยูรู้สึกแล้วหรอ
ก็โถมาหาถึงห้องขนาดนี้ แค่ทักทายไงเพื่อนใหม่ข้างห้อง จริงๆผมว่ามันต้องดูถึงตอนจบเนาะเรา ใช่ เราจะรู้สึกเลยว่าความรู้สึกที่สองคนนี้มีให้กันอ่ะมันซ่อนอยู่ในแบบแทบจะทุกซีนเลย ใช่ ตั้งแต่ซีนแรกๆจนถึงซีนสุดท้ายเลยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มจากแบบความเป็นห่วงเป็นใยแหละ ใช่ ใช่ จริงๆผมว่ามันน่าจะเห็นตลอดนะ อืม อืม เพราะว่าด้วยตัววินเนี่ยเข้ามาหาอลัน แล้วก็เหมือนพยายามที่จะพาอลันไปค้นหาความจริง ใช่แล้วก็เหมือนจะอยู่กับเขาในแบบหลาย ๆ สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันมันก็จะแบบได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันแบบ caring กันเยอะเหมือนกัน ครับ ถามว่ามันมีซีนที่แสดงความรักกัน ก็มีบ้าง ครับ ไม่ได้หนักหน่วงมากตามโมเมนต์ของตัวละครในตอนนั้นแล้วกัน ครับ แล้วว่ามันสมเหตุสมผล ที่มันจะเกิดขึ้นฮาร์ดมากแค่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ ว่า ไม่ ความ ไม่แน่ใจรสนิยมความฮาร์ดความซอฟต์มันไม่น่าจะเหมือนกัน ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น แต่ แล้วก็แล้วถามว่ามันมีซีนที่มันแสดงความรักให้เห็นแหละ แต่ว่าเราก็บอกไม่ได้แหละว่ามันหนักมากน้อยแค่ไหน เพราะบางครั้งแบบว่าความหนักของเรามันอาจจะเบามากสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าฉันอุต ห ส่า รื ห์ อ คาด เบา หวัง แบบเบามากสำหรับผมอาจจะหนักมากสำหรับคนอื่นก็ได้ ใช่ อย่างเงี้ยคือ มัน คือเราแล้วแต่ความรู้สึกคนดูตีความดีกว่าเนาะ ใช่ แล้วแต่แฟนๆตีความ เราในฐานะที่แบบว่าแสดงตัวละครนี้ออกมา แล้วก็แค่รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลที่จะเกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วก็ทำดีที่สุดในโมเมนต์ของตัวละครในตอนนั้น ผมว่าจริงๆมันคือการแสดงความรักเหมือนที่ต่อพูดแล้วมันคือคนรักกันนะครับ แต่ส่วนซีนที่เล่ามาเอาจริงๆจะออกมาเป็นยังไง ผมกับต่อก็ยังไม่ได้ดู เหมือนกัน ใช่ ยังไม่ได้ดูครับเดี๋ยวต้องรอไปดูพร้อมกันนี่แหละฮะ พาทุกคนไปเจอกับความปวดหัว เพราะว่าเรื่องนี้มันจะมีความแบบคิดชั้นเดียวไม่ได้ ใช่ มันจะต้องแบบว่ามองให้ลึกลงไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันควรจะเป็นยังไงต่อ บางคนเขาก็แบบว่ามีการเดา มีการทายว่าโอเคมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนบอกว่าโอ้โหแบบลึกลับมากปวดหัวมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะเราว่ามันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเรื่องนี้แหละ ที่แบบว่าที่เราไม่ได้เป็นเรื่องที่มองเห็นแล้วก็1-2 ใน A ใน B เจอกันรักกันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันดู ใช่ จะต้องมีอะไรให้คิดมากกว่านั้น ครั อา บ จจะแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดหน่อย ใช้คำนี้ดีกว่าง่ายๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลของคนที่ถูกลืมครับ ไอ้ แล้วก็ต่อพูดไปแล้วว่ามันต้องโฟกัส มันต้องตั้งใจดู ก็นี่แหละครับ Welcome to our world นะฮะ ใช่ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลของคนที่ถูกลืม แล้วก็ไม่ว่ามันจะเจอมิส t ท r y อะไรบ้างเนาะความรู้สึกอะไรบ้าง อาจจะเป็นความเครียดความหม่นความกลัวความรักความเศร้า ก็ขอให้มาเอนจอยกันในโรงพยาบาลนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับผู้แทนนักแสดงทุกคนแล้วกันเนาะว่าไม่ว่าจะรอกันมานานขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเวลาที่ถูกต้องและสมควรแล้วแหละว่า เราทุกคนได้พรีเมียร์งานชิ้นนี้ให้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ ก็อยากให้ความที่รอมานาน อยากให้ตัวละครทุกตัวทั้งอลันทั้งวิน แล้วก็ตัวละครทุกตัวนะครับได้มอบความสุขได้มอบความรัก แล้วก็มอบโรงพยาบาลของคนที่ถูกลืมให้อยู่ในใจทุกคนนะครับ เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนี้กันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับติดตามได้ทาง iQIYI และเว็บ iq.com ทุกวันพุธตอน 2 ทุ่มนะครับ ครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ